จากการอัปเดตตามแบบจำลองระยะไกลล่าสุดได้มีการเปลี่ยนเส้นทางของพายุเกิดขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ได้คาดการณ์ว่าพายุจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแถวทางประเทศเวียดนามจากนั้นจะพัดผ่านลาวแล้วจะเข้าสู่บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากนั้นพัดผ่านทางประเทศพม่าแล้วลงสู่อ่าวเบงกอลล่าสุดจากการอัปเดตประจำวันนี้8 กรกฎาคมครับได้มีการเปลี่ยนเส้นทางนะครับพายุลูกดังกล่าวจะเคลื่อนตัวนะครับเข้าใกล้กับบริเวณชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามจากนั้นจะลัดเลาะตามแนวชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามโดยคาดการณ์ว่าจะไปปกคลุมทางอ่าวตังเกียและบริเวณทางเวียดนามตอนบนจากนั้นจะอ่อนกำลังลงและจะสลายตัวในขณะที่จากการอัปเดตล่าสุดจากแบบจำลองระยะกลางนะครับเริ่มให้เส้นทางมีเค้าโครงนะครับของพายุเกิดขึ้นโดยจากการอัปเดตล่าสุดประจำวันนี้8 กรกฎาคม 2567ยังคงให้ว่าเป็นหย่อมโลกเกิดขึ้นก่อนนะครับอย่างไรก็ตามยังคงต้องติดตามสถานการณ์ว่าจะมีพายุก่อตัวเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่และจากการอัปเดตเส้นทางของพายุที่จะเกิดขึ้นจากการที่แบบจำลองระยะไกลได้บอกไว้ในช่วงตั้งแต่วันที่12 กรกฎาคมถึงช่วงวันที่17 กรกฎาคมจะมีการเปลี่ยนเส้นทางอีกหรือไม่เช่นไรนะครับและสภาพอากาศประจำวันนี้8 กรกฎาคมจนถึงช่วงวันพรุ่งนี้9 กรกฎาคมจะเป็นเช่นไรทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับรุดสิทธิคนจนคลิปนี้ครับฝากกดติดตามถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับเอาละครับเปิดมาก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันก่อนนะครับประจำช่วงเย็นๆค่ำๆของวันจันทร์ที่8 กรกฎาคม 2567นะครับเริ่มต้นเปิดมานะครับจากภาพท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจากการอัปเดตล่าสุดของแบบจำลองระยะกลาง ECM นะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยก่อนหน้านี้ไม่ได้ให้มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงระหว่างตั้งแต่วันเสาร์ที่13 กรกฎาคมถึงช่วงวันพุธที่17 กรกฎาคมแต่จากการอัปเดตล่าสุดวันนี้สดๆร้อนๆครับ8 กรกฎาคมก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตามแบบจำลองระยะไกลซึ่งแบบจำลองระยะไกลได้คาดการไว้ล่วงหน้าแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับจากการอัปเดตล่าสุดของแบบจำลองระยะกลางนะครับในช่วงวันเสาร์ที่13ถึงช่วงวันอาทิตย์ที่14 กรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในทะเลจีนใต้นะครับเริ่มให้ว่ามีหย่อมโลเกิดขึ้นนะครับหรือว่าก่อตัวนั่นเองแถวทางทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับจำนวน1ลูกและอีก1ลูกก็คือในบริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกเฉียงใต้เล็กน้อยของทางประเทศฟิลิปปินส์จากนั้นเมื่อเราเคลื่อนดูต่อไปนะครับในช่วงของวันจันทร์ที่15 กรกฎาคมนะครับหย่อมโลลูกนี้นะครับยังคงให้ว่าเป็นแค่หย่อมโลหรือหย่อมความกดอากาศต่ำเฉยๆนะครับหย่อมโลลูกนี้จะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆจากบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนกลางมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณชายฝั่งของเกาะไหหลำและดูเหมือนว่ากำลังมุ่งหน้าไปในช่วงของวันอังคารที่16 กรกฎาคมจะไปปกคลุมบริเวณทางอ่าวตังเกียและทางเวียดนามทางตอนบนต่อไปซึ่งถือได้ว่าเส้นทางนะครับค่อนข้างที่จะเหมือนกันกับแบบจำลองระยะไกลเลยนะครับก็คือจากการอัปเดตล่าสุดของแบบจำลองระยะไกลวันนี้นะครับช่วงวันที่16แล้วก็17เนี่ยจุดหมายปลายทางของพายุนะครับก็เคลื่อนตัวเข้าไปปกคลุมแถวบริเวณทางอ่าวตังเกียและทางเวียดนามตอนบนเช่นเดียวกันจากนั้นจะอ่อนกำลังลงและจะสลายตัวช่วงวันที่16ถึงช่วงวันที่17 กรกฎาคมเอาแล้วสิอย่างนี้ก็เริ่มมีเขาลางแล้วสิว่าจะมีเจ้าลูกนี้ก่อตัวเกิดขึ้นได้จริงนะครับใครที่ต้องการฝนก็นะครับมีโอกาสที่จะเตรียมตัวเฮได้นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบฝนก็ต้องทำใจเพราะว่านี่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายตามตลาดนัดนะครับพอตกช่วง5 โมงเย็น6 โมงคนงานเลิกนะครับฝนก็มักจะมาตกในช่วงเวลาดังกล่าวทุกทีนะครับก็เป็นกำลังใจกันให้ต่อไปนะครับ
นี่มันเป็นช่วงฤดูฝนด้วยนะครับต้องทำใจเอาละครับก็จบกันไป1เรื่องนะครับสำหรับการอัปเดตเส้นทางของพายุนะครับที่เรากำลังจับตาว่าจะมีการก่อตัวเกิดขึ้นได้หรือไม่แล้วก็เส้นทางอัปเดตล่าสุดประจำวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางไปก่อนโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่60แล้วกันนะครับ60%นะครับเริ่มมีเขาลางแล้วนะครับสถิติปริมาณของฝนตกสะสมรายวันจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเดี๋ยวเรามาดู3อันดับแรกนะครับว่าจังหวัดใดมีปริมาณของฝนตกหนักมากที่สุดนะครับเริ่มกันที่นะครับในช่วงวันที่5กรกฎาคมนะครับปริมาณของฝนถือได้ว่าเพิ่มขึ้นทุกภาคแล้วก็ปริมาณของฝนตกหนักสูงสุดเลยนะครับวัดค่าได้76.9 มิลลิเมตรนะครับได้แก่ที่จังหวัดชัยภูมิครับจากนั้นในช่วงของวันที่6กรกฎาคม2567ปริมาณของฝนก็ยังเพิ่มขึ้นทุกภาคนะครับแล้วก็ปริมาณฝนตกสะสมสูงสุดวัดค่าได้117.6 มิลลิเมตรได้แก่ที่จังหวัดนครนายกครับจากนั้นในส่วนของวันที่7กรกฎาคมนะครับปริมาณของฝนถือว่าลดลงทุกภาคนะครับปริมาณฝนตกสะสมสูงสุดวัดค่าได้68.5 มิลลิเมตรได้แก่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและนี่ก็คือรายละเอียดนะครับในแต่ละวันนะครับในช่วงของวันที่5กรกฎาคมนะครับจังหวัดใดภาคใดนะครับกี่มิลลิเมตรก็ดูเอาเลยนะครับดังตามภาพจากนั้นในส่วนของวันที่6กรกฎาคมนะครับดูเอาเลยนะครับภาคใดปริมาณค่าน้ำฝนเท่าไหร่นะครับที่จังหวัดอะไรนะครับจากนั้นในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับวันที่7กรกฎาคมก็ดูเอาเลยนะครับตามข้อมูลนี้นะครับนี่คือสถิติสูงสุดนะครับแล้วก็ปริมาณของฝนตกหนักสะสมสูงที่สุด10อันดับนะครับในช่วงของวันที่7กรกฎาคมนะครับบริเวณทางจังหวัดเริ่มกันที่พังงาครับ 29.7 มิลลิเมตรนะแล้วก็ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับอันดับที่9อยู่ที่ 3.7 มิลลิเมตรจากนั้นอันดับที่8เมื่อวานนี้คือฉะเชิงเทรา 31.6 มิลลิเมตรนะครับอันดับที่7ได้แก่สมุทรสงคราม 36.4 มิลลิเมตรอันดับที่6สระแก้ว 39.5 มิลลิเมตรอันดับที่5สกลนคร 44.1 มิลลิเมตรอันดับที่4ศรีสะเกษ53 มิลลิเมตรอันดับที่3จังหวัดพิจิตร 54.5 มิลลิเมตรอันดับที่2จังหวัดภูเก็ต 59.5 มิลลิเมตรและอันดับที่1ก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราช 68.5 มิลลิเมตรก็จบกันไปนะครับสำหรับปริมาณของฝนสูงสุดนะครับจัดอันดับ10อันดับแรกนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากนั้นเรามาอัปเดตในส่วนของพยากรณ์อากาศในแต่ละภาคนะครับในอีก24ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ช่วงเวลา18 นาฬิกาวันนี้เป็นต้นไปนะครับ8กรกฎาคมถึงช่วงเวลา18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันอังคารที่9กรกฎาคม2567นะครับคาดการณ์นะครับบริเวณทางภาคเหนือฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านจังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิและจังหวัดนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีทางราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดนครนายกชลบุรี
ระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่นะครับส่วนมากทางจังหวัดเพชรบุรีประจวบนะครับทางนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและทางนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดระนองภูเก็ตตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง70% ของพื้นที่ครับอุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอาละครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับหากว่าท่านใดฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปวิดีโอนี้กับแอดมินรุดสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ